สวัสดีครับน้องๆพี่ชื่อโฟกนะครับส่วนพี่ชื่อเติ้ลครับเรามาจากโครงการ Voice of Love แบ่งปันเสียงสร้างความสุขเพิ่มรอยยิ้มของสถาบันสอนภาษา Coaching English ครับวันนี้เราจะมาอ่านนิทาน2ภาษาให้น้องๆฟังมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนอกจากน้องๆจะเพลิดเพลินไปกับนิทานแล้วน้องๆยังจะได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยมาฟังกันเลยครับนิทานเรื่องอภินิหารห่านทองคำ The Golden Goose ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว Once upon a time 2 สามีภรรยามีลูกชาย3 คน There were a couple with 3 sons ไม่มีใครชอบน้องคนเล็กทุกคนพากันเรียกเขาว่าเจ้าทึม None of them loved the youngest son so he was called Fool วันหนึ่งพ่อให้ลูกชายคนโตไปตัดฟืนในป่า One day the father asked the eldest son to gather some firewood in the forest แม่เตรียมแพนเค้กแสนอร่อย The mother prepared a delicious pancake และเหล้าองุ่นรสดีให้1 ขวด and a bottle of good wine for him พี่ชายคนโตพบชายชราร่างแคระน่าสงสารคนหนึ่ง The eldest son met an old dwarf เข้ามาขออาหาร who asked for some food ชายหนุ่มตะเบงเสียงไล่ The young man shouted loudly to chase him away ขณะที่เขาเงื้อขวานจะฟันต้นไม้ while he was cutting down a tree ขวานหลุดมือมาโดนแขน The axe slipped from his hand เขาได้รับบาดเจ็บและไม่ได้ฟื้นกลับบ้านสักท่อนเดียว and hurt his arm and he couldn't carry any firewood home วันต่อมา The next day ลูกชายคนที่2ไปตัดฟืนในป่า The second son went for firewood in the forest แม่เตรียมขนมเค้กนุ่มหอม The mother prepared a rich cake และเหล้าองุ่นรสดีให้เขา and a good wine for him ระหว่างทางเขาพบชายชราหิวโซเข้ามาขออาหาร On the way he met a hungry old man who asked for some food พี่ชายคนรองตวาดไล่เสียงดัง But the second son shouted and chased him away ขณะที่เขากำลังสับขวานไปที่ต้นไม้ while he was cutting down a tree ขวานหลุดมือฟาดไปถูกขา The axe slipped from his hand and hurt his leg และเขาไม่ได้ฟื้นกลับบ้านเลย He couldn't take any firewood home เจ้าทึมเห็นพี่ชายทั้ง 2ได้รับบาดเจ็บ When the youngest son, whom everyone called Fool, saw that his brothers were hurt, จึงขออาสาไปตัดฟืนแทน he volunteered to go get firewood. คราวนี้แม่เตรียมขนมปังเก่า This time, the mother prepared an old loaf of bread ๆและเบียร์รสจืดให้เขาเท่านั้น and some stale beer for him. ขณะเดินทางมาถึงกลางป่า On his way into the middle of the forest, เขาพบชายชราเข้ามาขออาหาร he met an old man who asked him for food. ชายหนุ่มพูดว่า The young man said, ฉันไม่มีอาหารดีๆหรอก I don't have any good food, ถ้าคุณตาไม่รังเกียจ but if you don't mind, ก็เชิญมากินกับฉันเถิด you are welcome to share what I have.
ขณะที่เจ้าทึมหยิบอาหารออกจากกระเป๋า As he took his meal out of his bag, ทันใดนั้นขนมปังเก่าๆก็กลายเป็นขนมเค้กที่น่ากิน the old bread suddenly became a nice piece of cake. และเบียร์หมักก็กลายเป็นเหล้าองุ่นหอมชวนดื่ม And the stale beer became aromatic wine. ทั้งสองนั่งกินอาหารกันลืมลำธาร Both enjoyed a meal near a stream. ชายชราพูดขึ้นว่า The old man said, เจ้าเป็นคนดีมีเมตตา Because you are a kind young man, ตาจะให้รางวัลแก่เจ้า I will give you a reward. ตัดต้นไม้ต้นนั้นสิ แล้วจะพบบางสิ่ง Cut down that tree. You will find something. พูดจบชายชราก็จากไป Then he left. เจ้าทึ่มตัดต้นไม้ใหญ่ล้มลง The young man called Fool cut down the big tree. และต้องประหลาดใจเมื่อพบกับห่านแสนสวยตัวหนึ่ง And he was surprised to see a beautiful goose ขนทั่วตัวเป็นทองคำเหลืองอร่าม with bright golden feathers all over. เขาอุ้มห่านออกเดินทางจนกระทั่งพบค่ He picked up the goose and began to head back towards home. ำจึงแวะพักแรมที่โรงนาใกล้ At dusk, he decided to spend the night in a nearby barn. ๆ ชาวนาเจ้าของบ้านมีลูกสาว3 คน The farmer who owned the barn had 3 daughters. เด็กสาวทั้ง3อยากได้ขนห่านทองคำเก็บไว้คนละเส้น Each of them wanted one of the goose's golden feathers. จึงแอบย่องไปที่โรงนา So they tiptoed to the barn. พี่สาวยื่นมือไปดึงขนห่าน When the eldest sister tried to pull out a feather from the golden goose, ทันใดนั้นมือของเธอก็ติดแน่นกับตัวห่าน her hands suddenly became stuck to the goose's body. เมื่อน้องคนที่2เข้าไปช่วย When the second daughter tried to help her, มือก็ติดแน่นกับร่างของพี่สาว her hand was also stuck to her sister's body. และพอน้องคนสุดท้องเข้ามาช่วย And when the youngest sister tried to help them, มือของเธอก็ติดแน่นไปด้วยอีกคน her hand then too became stuck. วันรุ่งขึ้น The next day, เจ้าทึ่มอุ้มห่านทองคำออกเดินทาง the young man whom nobody loved picked up the golden goose and continued his journey homeward. โดยไม่ทันสังเกตเห็นเด็กสาวทั้งHe took no notice of the 3 girls still stuck to the goose. 3 ระหว่างทาง On the way, บาทหลวงเดินเข้ามาตำหนิเด็กสาวที่เดินตามชายหนุ่ม a priest walked past and scolded the girls for following the man. พร้อมกับเข้าไปดึงมือเด็กสาวคนสุดท้าย But when he pulled the last girl's hand, แต่ปรากฏว่ามือของบาทหลวงกลับติดแน่นกับมือของเธอ
His own hand got stuck too. ขณะที่ทั้งหมดเดินติดกันเข้ามาในหมู่บ้าน While they were all walking into the village, ผู้ดูแลโบสถ์เดินมาเห็นบาทหลวง the sexton saw the priest จึงร้องเรียกและวิ่งไปดึงมือ and called out to him. แต่ปรากฏว่ามือของเขากลับติดแน่นไปอีกคน But when he ran after the priest to pull him away, his hand also got stuck. เจ้าทึมเดินนำแถวผ่านทุ่งนา Fool led the line through a field. พบชาวนาสองคนกำลังขุดดินอยู่ Where two farmers were tilling the soil. บาทหลวงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ The priest shouted for help. ทั้งสองวิ่งเข้ามาช่วย Both the farmers ran to help. แต่พวกเขากลับติดแน่นต่อกันเป็นแถวยาวออกไปอีก But they also got stuck, making in an even longer line. คนทั้งเจ็ดเดินตามเจ้าทึมมาถึงเมืองแห่งหนึ่ง All seven of them followed Fool into town. พระราชามีพระธิดาแสนสวยองค์หนึ่ง Where the king had a beautiful but sad daughter. แต่พระธิดาหน้าเศร้าไม่เคยหัวเราะเลยแม้แต่ครั้งเดียว Who had not laughed once in her whole life. พระราชาทรงวิตกกังวลมาก The king was very worried. พระองค์ประกาศจะยกพระธิดาให้อภิเษกสมรสกับ He announced that he would marry ชายหนุ่มที่สามารถทำให้พระธิดาหัวเราะได้ the princess to any man who could make her laugh. เจ้าทึมรู้ข่าวจึงรีบเดินทางเข้าวัง When Fool heard the announcement, he dashed into the palace. ทันทีที่เจ้าหญิงเห็นเจ้าทึมอุ้มหานทองค As soon as the princess saw Fool with the golden goose, ำและมีคนเดินเกาะกันเป็นแถวยาวโยเยะ and the long line of people in tow, ก็ทรงหัวเราะออกมาด้วยความขบขัน she started giggling. เมื่อเจ้าทึมหัวเราะตามเจ้าหญิง When Fool began laughing with the princess, คนทั้งแถวก็หลุดออกจากกัน the line was broken. เจ้าทึมคือผู้ที่จะได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิง Fool had won the right to marry the princess, แต่พระราชาไม่ชอบเขา เพราะเขาเป็นเพียงคนตัดฟืนยากจน but because the young man was just a poor woodcutter, พระองค์แกล้งออกอุบายให้เขาหาใครสักคนมาดื่มเหล้าองุ่น the king was displeased and came up with a trick. Fool was told to find somebody to drink all the wine. ในโรงเก็บเหล้าให้หมดภายในวันเดียว In the wine cellar in one day. เจ้าทึมรีบเดินทางเข้าไปในป่า Fool rushed into the forest เพื่อขอความช่วยเหลือจากชายชรา to ask the old man for help. ชายชราตอบตกลงทันที The old man agreed immediately. ชายชราดื่มเหล้าองุ่นจากถังขนาดใหญ่นับร้อยถังจนหมด The old man drank all the wine in as many as 100 big vats.
เจ้าทึมเข้าเฝ้าทวงสัญญากับพระราชา Then Fu told the king to keep his promise. แต่พระองค์กลับบอกเขาว่า But instead, the king said, เราจะทำตามข้อตกลง I will keep my promise. ถ้าเจ้านำใครคนหนึ่งมากินขนมปัง If you can find someone to eat all the bread ที่กองสูงเท่าภูเขาได้หมดภายในวันเดียว in a pile as high as a mountain in a single day, เจ้าทึมกลับไปหาชายชราอีกครั้ง Fu returned to the old man for help. ชายชราบอกว่า The old man said, กินขนมปังจนหมดวัง all the bread in the palace ก็ยังไม่เต็มพุงของตาเลย is still not enough to fill my stomach. เจ้าทึมดีใจมากรีบพาชายชราไปที่โรงขนมปัง Delighted, Fu took him to a bakery house. ชายชรากินขนมปัง The old man ate up all the bread ที่กองสูงเต็มสนาม in a pile as high as a mountain in the courtyard. ชิ้นแล้วชิ้นเล่า Piece after piece, อย่างอร่อยจนในที่สุดขนมปังก็หมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็ว until it was all gone. เจ้าทึมทวงสัญญากับพระราชาอีกครั้ง Again, Fu asked the king to keep his promise. แต่พระราชากลับบอกเขาว่า But instead, the king said, เจ้าจะได้อภิเษกสมรสอย่างแน่นอน You may certainly marry my daughter หากเจ้าหาเรือ if you can find a ship ที่สามารถวิ่งบนบกและสามารถแล่นในทะเลได้ that can move both on land and over the sea. เจ้าทึมไปหาชายชราอีกครั้ง He went to the old man once again, ชายชราพูดว่า and the old man said, ตาจะช่วยเจ้า เพราะว่าเจ้าเป็นคนดี I will help you because you are a good man. ชายชราเนรมิตเรือสวยงามลำหนึ่ง The old man made a ship มีใบเรือสำหรับล่องในทะเล with sails to move over the sea, และมีล้อสำหรับวิ่งบนบกได้ and with wheels to move on land. พระราชาเห็นว่าเจ้าทึมมีความสามารถที่แท้จริง Finally, the king realized how able Fu truly was. จึงยอมให้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิง So he held a wedding for him and the princess, และเป็นพระราชาผู้ครองนครแห่งนั้นสืบไป and made Fu the new king of the town. ก็จบกันไปแล้วนะครับน้องๆกับนิทานเรื่องอภินิหารห่านทองคำหรือ The Golden Goose ตอนนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์ในเรื่องกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่คำแรกคำว่า ลูกชาย3 คน Three sons ฟังดีๆนะครับ ลูกชาย3 คน Three sons ครับต่อไปเป็นคำที่2นะครับคำว่า pancake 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 ครับต่อไปเป็นคำที่3นะครับคำว่าเหล้าองุ่น Wine เหล้าองุ่น Wine คำที่4นะครับ
ชายชราร่างแคะ an old dwarf ชายชราร่างแคะ an old dwarf คำที่5นะครับอาหาร food อาหาร food คำที่6นะครับขวาน axe ขวาน axe คำที่7นะครับแขน arm แขน arm คำที่8นะครับฟืน firewood ฟืน firewood ต่อไปเป็นคำที่9นะครับขนมเค้ก cake ขนมเค้ก cake ต่อไปเป็นคำที่10นะครับคำว่าขา leg ขา leg ต่อไปเป็นคำที่11นะครับพี่ชาย brother พี่ชาย brother ต่อไปเป็นคำที่12นะครับขนมปัง braid ขนมปัง braid ต่อไปเป็นคำที่13นะครับเบียร์ beer เบียร์ beer ต่อไปเป็นคำที่14ครับกระเป๋า bag กระเป๋า bag ต่อไปเป็นคำที่15นะครับลำธาร stream ลำธาร stream ต่อไปเป็นคำที่16นะครับต้นไม้ tree ต้นไม้ tree ต่อไปเป็นคำที่17นะครับห่าน goose ห่าน goose ต่อไปเป็นคำที่18นะครับทองคำ golden ทองค golden ำต่อไปเป็นคำที่19นะครับโรงนา barn โรงนา barn ต่อไปเป็นคำที่20นะครับชาวนา farmer ชาวนา farmer ต่อไปเป็นคำที่21นะครับลูกสาว3คน three daughters ลูกสาว3คน three daughters ต่อไปเป็นคำที่22นะครับขนนก feathers ขนนก feathers ต่อไปเป็นคำที่23นะครับมือ hands มือ hands ต่อไปเป็นคำที่24นะครับร่างกาย body ร่างกาย body ต่อไปเป็นคำที่25นะครับห่านทองค golden goose ำห่านทองค golden goose ำต่อไปเป็นคำที่26นะครับบาทหลวง pursed บาทหลวง pursed ต่อไปเป็นคำที่27นะครับหมู่บ้าน village หมู่บ้าน village ต่อไปเป็นคำที่28นะครับคนดูแลโบสถ์ sexton คนดูแลโบสถ์ sexton ต่อไปเป็นคำที่29นะครับทุ่งนา field ทุ่งนา field ต่อไปเป็นคำที่30นะครับเมือง town เมือง town คำต่อไปเป็นคำที่31นะครับพระราชา the king พระราชา the king ต่อไปเป็นคำที่32ลูกสาว daughter ลูกสาว daughter ต่อไปเป็นคำที่33ชายหนุ่ม man ชายหนุ่ม man ต่อไปเป็นคำที่34นะครับ
วัง palace วัง palace ต่อไปเป็นคำที่35นะครับ เจ้าหญิง the princess เจ้าหญิง the princess ต่อไปเป็นคำที่36นะครับ เจ้าทึม fool เจ้าทึม fool ต่อไปเป็นคำที่37นะครับ คนตัดฟืน woodcutter คนตัดฟืน woodcutter ต่อไปเป็นคำที่38นะครับ ป่า forest ป่า forest ต่อไปเป็นคำที่39นะครับ ถังขนาดใหญ่ big vats ถังขนาดใหญ่ big vats คำที่40นะครับ ภูเขา mountain ภูเขา mountain คำที่41นะครับ โรงขนมปัง bakery house โรงขนมปัง bakery house ต่อไปเป็นคำที่42นะครับ สนาม courtyard สนาม courtyard ต่อไปเป็นคำที่43นะครับ เรือ ship เรือ ship ต่อไปเป็นคำที่44นะครับ ทะเล sea ทะเล sea ต่อไปเป็นคำที่45นะครับ ชายชรา the old man ชายชรา the old man ต่อไปคำที่46ใบเรือ sails ใบเรือ sails ต่อไปเป็นคำที่47นะครับ อภิเษกสมรส wedding อภิเษกสมรส wedding ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทวนคำศัพท์ของนิทานเรื่องอภินิหารห่านทองคำหรือ The Golden Goose หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะสนุกไปกับนิทานที่ได้รับฟังกันนะครับ พี่เติ้ล และพี่โฟก ลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ